ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์การเขียนแบบบ้านชั้นเดียวเพื่อใช้ในการขออนุญาตหรือว่าใช้ในการก่อสร้างนะครับในตอนนี้เป็นตอนที่03นะครับการตั้งค่าปริ้นท์สไตล์นะครับการตั้งค่าเบอร์ปากกานะครับอันดับแรกกด Ctrl P ขึ้นมาก่อนครับแล้วก็ไปที่ปริ้นท์สไตล์ครับกด Drop Down ลงมาเลือก New ครับสร้างใหม่ทีนี้ในเมนูของ Use and Existing เนี่ยถ้าเรามีเบอร์ปากกาเดิมอยู่แล้วก็สามารถหาได้นะครับแต่ว่าเราไม่มีทีนี้เรามาที่ Create from scratch เลยนะครับก็คือสร้างใหม่เสร็จแล้วกด next เลยครับหลังจากที่กด create a new ก็กด next เข้าไปทีนี้เราก็จะเลือกเป็น color dependent นะครับเพราะว่าเราเซต print base จากการจำแนกของสีนะครับก็คือจะใช้สีต่างๆเนี่ยเป็นการกำหนดความหนาของเส้นนะครับทีนี้กด next ก็มาตั้งชื่อเป็น standard 1 ก่อนนะครับจากนั้นกด next อีกครั้งนะครับทีนี้ให้เราเข้ามาทำการตั้งค่าความหนาของสีที่หน้า Print Style Table Editor ครับเพื่อที่จะเข้ามากำหนดขนาดความหนาของเส้นสีต่างๆนะครับที่จะใช้ในการเขียนแบบโดยเราจะกำหนดสีไปสักถึงสีที่20ก่อนครับในอนาคตจะกำหนดสีเพิ่มก็ได้ครับทีนี้ก็เริ่มจากเซตสีแดงนะครับเวลาสั่งปริ้นก็ให้เลือกเป็นสีดำจากนั้นก็เลือกความหนาครับเราจะให้สีแดงเป็นสีที่หนาที่สุดนะครับแล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นสีเหลืองสีเขียวความหนาสัก 0.18 ครับสีฟ้าความหนาลองลงมาครับทีนี้ก็ให้ทำการเซตทุกสีเลยนะครับเป็นสีดำเนื่องจากว่าในตอนเราสั่งปริ้นเราต้องการให้เส้นทั้งหมดนะครับเป็นสีดำก็คือปริ้นขาวดำนั่นเองเพราะว่าเราจะปริ้นในรูปแบบของ drawing นะครับก็ให้ตั้งค่าสีไปเรื่อยๆนะครับจากสีที่เข้มสุดก็จะหนาที่สุดสีที่อ่อนลงมาก็จะค่อยๆบางลงมาความบางก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับเวลาเราเลือกใช้เราก็จะเลือกใช้ให้ถูกกับความหนาของเส้นด้วยนะครับโดยถ้าเป็น 0.2 ก็จะถือว่าเป็นเส้นหนานะครับแล้วก็ 0.1 จะเป็นเส้นปานกลางแล้วก็ 0.0 ก็จะเป็นเส้นเบานะครับทีนี้ก็ทำให้ครบทุกสีนะครับที่เราจะใช้นะครับในกรณีนี้เราจะทำไปจนถึงสีที่นัมเบอร์ที่20นะครับเพราะว่าเราอาจจะใช้สีแค่20เบอร์ก็พอส่วนความหนาก็แล้วแต่สไตล์ของใครของมันเลยครับว่าจะให้สีไหนเป็นสีเข้มสีไหนเป็นสีอ่อนนะครับเวลาใช้งานก็จำกันให้ดีๆแล้วก็สีสุดท้ายครับสีนัมเบอร์255ตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างใช้บ่อยครับเป็นสีเทาเราจะเซตเอาไว้เป็นสีบางก่อนนะครับทีนี้ก็เซฟสไตล์ตัวนี้ก็เป็น standard 1ก็กดเซฟไปได้เลยครับหลังจากนั้นกดโอเคแล้วกด finish ครับทีนี้ก็จะเห็นว่าตัว standard 1เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาในหน้าปริ้นสไตล์เราสามารถใช้สไตล์ standard 1ในการปริ้นสีต่างๆได้ครับทีนี้กด apply to layout เอาไว้ก่อนเพื่อเป็นการเซฟครับหลังจากนั้นกด cancel ต่อไปจะเป็นการสาธิตการใช้ความหนาของเส้นนะครับพิมพ์ rec สี่เหลี่ยมครับแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาพิมพ์ c วงกลมวาดวงกลมขึ้นมาครับจากนั้นจะวาดสามเหลี่ยมโดยใช้คำสั่ง pol ครับพิมพ์แล้วก็กด3 enter ครับแล้วก็คลิกขึ้นมานะครับจะเป็นสามเหลี่ยม1รูปครับวางไว้ก่อนตรงไหนก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็เป็นแค่การสาธิตครับไม่ต้องซีเรียสนะว่าจะเป็นการสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับว่าหลังจากที่ตั้งค่าสีเอาไว้แล้วเนี่ยเวลาสั่งปริ้นออกมาเนี่ยความแตกต่างของความหนาของเส้นเนี่ยเวลาปริ้นมันจะเป็นยังไงในส่วนของดีเทลรายละเอียดคีย์ลัดต่างๆก็เดี๋ยวรอเรียนในตอนถัดไปได้เลยนะครับโอเคทีนี้ก็จะมีสีแตกต่างกันอยู่3สีนะครับสีแดงสีเหลืองสีเทาครับก็ลองปริ้นดูครับโดยการกดWindows ครับแล้วก็ Select Print Area ทีนี้ก็ครอบในบริเวณที่เราวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเอาไว้กด Preview ดูนะครับโอเคทีนี้ก็จะเห็นว่ามันเล็กเกินไปทีนี้ก็กด Close ออกไปก่อนทีนี้เราก็จะต้องไปติ๊กที่ตัว Fit to Page จากนั้นกด Preview ดูอีกครั้งหนึ่งโอเคทีนี้ก็จะซูมดูก็จะเห็นว่าสีแดงเป็นสีที่หนาที่สุดนะครับแล้วก็สีเหลืองก็จะเป็นสีที่มีความหนารองลงมาจากนั้นสีเทาก็จะเป็นสีที่บางที่สุดจากที่ได้เซตเอาไว้นะครับโอเคก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าปริ้นสไตล์นะครับในส่วนใครที่เซตติ้งไม่ทันนะครับก็ไม่ต้องห่วงก็กลับไปเซตติ้งใหม่ให้ครบให้เรียบร้อยได้นะครับแล้วก็พบกันในตอนถัดไปครับการสร้าง Title Box ครับ